วัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับในทุกช่องฟอร์เป็นรถไทยซิ่งนะครับผมหลังจากที่ล้อนะครับผมมาแล้วนะครับเป็น10 ล้อนะครับผมอันนี้เป็นพูดสูงนะครับจะเป็น527นะครับผมเป็นลงนะครับคันนี้เป็นทอตัวเอสนะครับผม4 นิ้วนะครับรถกุดเป็นแชทนะครับผม320D นะ